สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะวันนี้นะคะมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูปาอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะครูปาจะพาไปรู้จักสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะที่จำแนกตามแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะจะแบ่งได้กี่ประเภทเราไปดูกันเลยค่ะสัตว์แต่ละชนิดนะคะจะดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกันนะคะ1นะคะอาศัยอยู่บนพื้นดิน2อาศัยอยู่ในน้ำนะคะซึ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นแรดนะคะลิงฮิปโปสุนัขจิ้งจอกช้างกวางหมีนะคะสิงโตเสือนะคะลิงสุนัขอูฐหนูนะคะแล้วก็สุนัขนะคะอย่างในภาพนี้ภาพสุดท้ายก็คือสุนัขนั่นเองนะคะสัตว์ต่างๆนะคะที่อาศัยอยู่บนพื้นดินแต่ก็มีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เราจะเรียกสัตว์พวกนี้ว่าสัตว์บกนะคะอย่างเช่นภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆลิงนั่นเองค่ะนี่นะคะเด็กๆนกนั่นเองอันนี้ค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะกระรอกนี่นะคะเด็กๆกระต่ายเก่งมากค่ะนี่นะคะเด็กๆมดค่ะเก่งมากแล้วก็ภาพนี้ก็คือสุนัขนั่นเองนะคะสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะเราจะเรียกว่าสัตว์บกค่ะ ต่อไปค่ะประเภทที่2นะคะอาศัยอยู่ในน้ำก็อย่างเช่นปลาต่างๆนั่นเองนะคะกุ้งค่ะปูและก็หอยนะคะซึ่งสัตว์เหล่านี้นะคะเราจะเรียกว่าสัตว์น้ำนั่นเองค่ะเช่นกุ้งหอยปูปลาชนิดต่างๆนะคะที่อาศัยอยู่ในน้ำเราจะเรียกว่าสัตว์น้ำค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยนะคะอาศัยอยู่บนพื้นดินและก็ในน้ำด้วยนะคะอย่างเช่นเต่าจระเข้และก็กบนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้เราจะเรียกว่าสัตว์ประเภทใดนั่นก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะอาศัยอยู่บนดินและในน้ำเช่นเต่าจระเข้และก็กบนะคะจากที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือการจำแนกสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ตามที่อยู่อาศัยนะคะสัตว์ที่เราเรียนไปอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างคะ1คือพื้นดิน2คือในน้ำนะคะ3คือบนพื้นดินและในน้ำนั่นเองนะคะซึ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะเราจะเรียกว่าสัตว์บกและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเราจะเรียกว่าสัตว์น้ำนะคะส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินและในน้ำเราจะเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะทีนี้นะคะมาดูการบ้านของเรานะคะเด็กๆการบ้านของวันที่27พฤษภาคมพศ2564นะคะเขาให้นักเรียนทำอะไรก็คือจงบอกประเภทของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ที่กำหนดให้นะคะว่าเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำนะคะอย่างเช่นครูปายกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนกอย่างเงี้ยตัวอย่างนะคะเช่นนกนะคะเราก็ตอบว่านกเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำคะเด็กๆเป็นสัตว์บกแล้วก็เขียนว่าสัตว์บกแบบนี้นะคะตามที่ครูปาขีดเส้นใต้เลยสัตว์บกหรือสัตว์น้ำให้เด็กๆตอบไปทั้งหมด5ข้อนะคะหลังคำว่าตอบตอบนะคะค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะวันนี้นะคะจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ